ผมตั้งใจจะเอามาติดตั้งแทนเครื่องกรองน้ำเดิมที่มีไส้กรองลักษณะเดียวกันแต่ตัวนี้เป็น RO ดูพื้นที่แล้วน่าจะได้นะตำแหน่งเดิมเลยอยู่ทางด้านซ้ายหันข้างแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีแท้งไส้กรองอยู่ด้านล่างเหมือนเดิมก็จะประกอบกันแล้วก็วางตำแหน่งเดิมให้ชมจากนั้นก็จะมีแท้งเก็บน้ำดีนะครับแล้วก็เจาะขึ้นข้างบนตรงนี้เพื่อที่จะเอาก๊อกมาติดตั้งนะครับลองดูว่ามันจะยุ่งยากเกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างนะครับคิดว่าน่าจะติดตั้งไม่ยากเพราะว่าเครื่องเดิมมันก็เป็นทรงนี้นะครับที่ผมใช้อยู่ก่อนหน้านี้นะก็คล้ายๆเดิมแต่ตัวนี้ไม่ใช่ RO นะครับผมมีเดินสายน้ำดีออกมาอยู่แล้วนะตรงนี้ผมแท็บออกมานะครับจะเป็นการดึงออกมาจากท่อน้ำที่เป็นท่อน้ำดีขึ้นด้านบนนะครับตรงนี้สังเกตดูผมมีวาล์วน้ำอยู่แล้วนะเดินออกมาเป็นสายท่อน้ำเพื่อที่จะใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้ก็จะสะดวกหน่อยสามารถที่จะเอามาจิ้มเข้าเครื่องใหม่ตัวนี้ได้เลยนะครับในการติดตั้งก็ไม่ยากเลยนะครับให้คุณดูตามไดอะแกรมในคู่มือนะคู่มือเขาจะบอกทรงนี้นะครับสังเกตเบอร์1น้ำเข้าแล้วก็เบอร์2เป็นแท้งแรงดันนะครับแล้วก็เบอร์3เป็นน้ำออกนะเบอร์4เป็นน้ำทิ้งแล้วก็จะมีการเชื่อมต่อนะครับเบอร์3 2 4 1ตามนี้สังเกตตรงนี้นะตรงที่ต่อเข้าเครื่องมาดูด้านหลังครับเขาก็จะบอกอยู่แล้วว่าทางซ้ายสุดเป็นไฟเข้าถัดมาจะเป็นฟิลเตอร์วอเตอร์เอาท์เลทก็คือน้ำไปยังก๊อกขาออกนะครับก็คือน้ำกรองเสร็จแล้วพร้อมใช้แล้วก็ตัวนี้จะเป็น pressure tank ก็คือไปแท้งสีขาวนะครับแล้วก็ drain water outlet ก็คือน้ำทิ้งเราจะต้องต่อออกไปยังซิงค์นะครับต่อแท็บทิ้งนะก็คือน้ำไหลทิ้งนั่นเองเบอร์4นะครับแล้วก็ถัดมาแท็บ water inlet ก็คือน้ำดีเข้านั่นเองนะครับตัวนี้แท็บจากน้ำดีของอาคารของบ้านเราเข้ามาน้ำเข้าตัวนี้น้ำทิ้งตัวนี้คู่กันนะครับทิ้งไหลลงซิงค์หรือไหลลงท่อระบายน้ำหรือเอาไปเชื่อมต่อกับท่อของซิงค์ก็ได้นะครับตรงนี้นะแล้วก็ฝั่งทางนี้ก็เป็นคู่กันตัวนี้เป็นน้ำดีออกไปยังก๊อกแล้วก็ตัวนี้เป็นถังแรงดันนะครับตัวนี้ผมหันหลังให้ดูนะคุณก็ดูประกอบไปกับคู่มือเล่มนี้ก็ได้นะครับถัดจากนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือต้องศึกษาจากคู่มือนะครับด้านหลังของคู่มือจะเป็นภาษาไทยนะอธิบายภาพรวมทั้งหมดอุปกรณ์นะครับตามนี้เป็นภาษาไทยแล้วก็ระหว่างนี้ก็แยกอุปกรณ์ครับจะมีอุปกรณ์หลายอย่างเครื่องมือในการติดตั้งเทปทนความร้อนพวกเทปต่างๆเครื่องตัดท่อกรรไกรแล้วก็สว่านไฟฟ้าไว้เจาะนะครับทุกๆอย่างก็คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งจำเป็นทั่วไปนะครับในการเดินประปานะแล้วก็สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือติดตั้งวาล์ว3ทางก็คือดึงน้ำจากท่อหลักของบ้านเรานะครับผมติดตั้งไปแล้วของผมมีเครื่องกรองน้ำเดิมอยู่ฉะนั้นสเต็ปนี้ผมข้ามได้เลยนะครับเขาก็จะมีท่อตรงนี้มาให้เพื่อที่จะแท็บน้ำออกมาจากท่อน้ำดีของบ้านเรานะครับแล้วก็ถัดมาจะเป็นการติดตั้งในส่วนของก๊อกน้ำนะครับสังเกตดูข้อ2จะเป็นติดตั้งก๊อกน้ำแบบนี้เขาแนะนำติดตั้งบนโต๊ะของซิงค์ล้างจานนะครับก็คือเคาน์เตอร์นั่นเองอันนี้ก็ตามหลักการเลยครับติดตั้งไม่ยากนะครับใส่ตามลำดับแล้วก็ใส่ข้อต่อให้เรียบร้อยเดินสายมารอไว้เลยนะครับแล้วก็ถัดมาจะเป็นการติดตั้งตัวเครื่องตัวนี้ต้องเจาะแล้วก็ขันน็อตเพื่อห้อยนะครับเนี่ยห้อยด้วยน็อต2ตัวนะครับแล้วก็ใส่ไส้กรองตามนี้แต่ของผมเนี่ยจะเป็น PP คาร์บอน PP นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับรุ่นนะแล้วก็ถัดมาตัวเครื่องครับด้านหลังแต่ละช่องตรงนี้ก็ศึกษาแล้วก็เตรียมเพื่อที่จะดึงสายไปเชื่อมกันนะครับแล้วก็ถัดมาจะเป็นการติดตั้งท่อระบายน้ำทิ้งนะครับเป็นท่อสีเทานะซึ่งท่อนี้จะติดตั้งออกมาจากบริเวณท่อระบายน้ำด้านหลังนะครับเขาเขียนไว้เย็นแล้วนะแล้วก็เอามาจิ้มเข้ากับท่อระบายน้ำของซิงค์ล้างจานเราเพื่อให้น้ำไหลทิ้งนั่นเองนะครับจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับถัดมาเป็นการเชื่อมต่อถังเก็บน้ำเข้าระบบตัวนี้เป็นถังเก็บน้ำแรงดันนะครับก็ตามนี้เลยตรงนี้เข้าใจได้ไม่ยากนะครับลองไล่ลำดับน้ำเข้าแล้วก็ผ่านมาทางนี้แล้วก็น้ำจะไหลมาเก็บตรงนี้มีย้อนกลับมากรณีที่เราเปิดน้ำก๊อกนะครับ
แล้วก็ออกมาทางเบอร์3บางส่วนในระหว่างที่ RO ก็ไหลไปทิ้งที่ช่องระบายน้ำเบอร์4นี่เองนะครับนี่คือหลักการของเขานะลำดับถัดมานะครับให้คุณง้างเครื่องออกมาแบบนี้ปลดตัวนี้ออกมาก่อนนะแล้วก็ตัวเนี้ยจริงๆเขาจะอยู่ท่านี้นะครับแบบนี้นะผมหักงอมาแบบนี้โอเคเพื่อที่จะหมุนนะครับเอาง่ายๆของคุณเลยแล้วก็หมุนบริเวณไส้กรองเบอร์4ตัวนี้ออกมานะครับที่เป็น50 GPD เพื่อที่จะเอาไส้กรอง RO ตัวนี้มาใส่นะครับเราก็จะใส่เข้าไปท่านี้ตามรูปแบบของเขาเลยแล้วก็ยัดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับในการใส่ก็ใส่เข้าไปตรงๆธรรมดาเนื่องจากว่าตรงนี้จะมีโอลิงอยู่แล้วนะครับเขาจะสวมกับท่อด้านในพอดีเป๊ะซึ่งด้านในเนี่ยเขาก็จะเป็นท่อแบบนี้เนี่ยแค่นี้เองนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมพอสวมเข้าไปก็ตึงมือพอดีก็สุดนะครับเนี่ยแน่นละโอเคแล้วนะครับโอเคนี่คือสุดแล้วระบบเขาจะทำงานเองฝั่งฝาก็จะมีแค่นี้ครับก็จะไปดันกันให้แน่นเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ใช้ตัวเนี้ยในการขันให้แน่นให้ตึงมือผมถอดออกมาเพราะว่าผมหมุนปกติไม่ได้จะต้องง้างงอมาด้านนี้เพื่อที่จะกำตรงนี้แน่นๆแล้วเพิ่มแรงนะครับก็เลยต้องหมุนมาแบบนี้นะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับหมุนเข้าไปแล้วก็ใช้ตัวนี้ในการช่วยหมุนกำแน่นๆนะครับก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมก็จะหมุนให้แน่นแล้วก็ประกอบกับเหมือนเดิมนะครับโอเคแน่นแล้วนะครับตัวนี้สามารถหมุนได้นะท่อพวกนี้มันเป็นท่อที่มีโอลิงนะครับหมุนไปหมุนมาได้แล้วก็เอาตัวเนี้ยมาสวมกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับฝั่งทางนี้นะเนี่ยสวมกลับเข้าไปก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับประมาณนี้เลยโอเคได้แล้วครับสามารถเอาไปติดตั้งได้แล้วนะครับท่อนี้ก็เป็นท่อที่เอามาสวมกับท่อเดิมตัวนี้กลับไปนะครับจากนั้นก็แกะไส้กรองครับประกอบให้ถูกต้องตามลำดับนะครับของผมจะเป็น PP ตัวนี้แล้วก็คาร์บอนแล้วก็ PP นี่เป็นรุ่นเล็กสุดนะครับอย่าลืมใส่โอลิงด้วยนะแล้วก็ต้องลงล็อกด้วยนะครับตรงกลางพอดีเป๊ะๆอันนี้ก็ลงล็อกแล้วนะครับส่วนใหญ่หลายๆท่านถ้าทำเครื่องกรองน้ำมาบ่อยๆก็น่าจะพอเห็นภาพนะแล้วก็เอาไปประกอบเข้ากับตัวเครื่องเท่านั้นเองนะครับแต่ละช่องตามลำดับตามนี้นะครับอย่างตอนนี้ผมก็ประกอบเสร็จแล้วครับตัวไส้กรองก็อยู่ด้านล่างนะครับตามระดับนะรุ่นเล็กสุด AUT 9400 ก็จะเป็น121นะครับตามนี้โดยใช้ตัวนี้ทุ่นแรงในการขันนะครับเขาให้มาพร้อมอยู่แล้วนะครับขันสวยๆพอตึงมือทุกอย่างจะมาอยู่ด้านหน้าพอดีเหมือนเขาออกแบบแล้วนะครับว่าตัวสติ๊กเกอร์นัมเบอร์จะต้องหันมาทางนี้หมดเลยตึงมือพอดีนะครับตอนนี้ก็วางทาบเสร็จแล้วก็ขันน็อตไปนะครับน็อตคู่นี้ที่เป็นน็อตยาวด้านบนจะเอาไว้ติดตั้งฟิลิปมอเตอร์ตัวนี้นะครับก็พร้อมแล้วเครื่องก็จะติดตั้งอยู่แบบนี้นะครับตำแหน่งเดิมลอยขึ้นจากพื้นพอสมควรเผื่อจะมีการถอดไส้กรองอย่างง่ายนะครับก็ตามนี้ลำดับถัดไปเจาะท่อน้ำทิ้งครับผมก็จะเอาจิ้มเข้าบริเวณนี้นะครับเพื่อความสะดวกนะถ้าเกิดด้านบนมันก็จะขันน็อตยากไปนิดนึงก็จะจิ้มเข้าตรงนี้เลยนะครับโดยเราจะต้องใช้ตัวนี้ผมประกอบเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ตรงนี้เอาฟองน้ำมาใส่นะครับเพื่อที่จะรองไม่ให้น้ำหยดซึมนะซึ่งขนาดดอกสว่านไม่ต้องใหญ่ก็ได้นะครับขนาดดอกสว่านก็ควรจะเป็นรูเท่าที่ขนาดท่อต้องใช้สังเกตดูรูท่อจริงๆผมก็ใช้ขนาดเท่ากับสายยางนี่แหละนะครับแค่นี้ก็พอเพื่อที่จะให้ไม่ไปทำร้ายท่อเดิมอยู่นะครับรูที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับประมาณ5มิลนะเส้นผ่าศูนย์กลางถือว่าไม่ใหญ่มากนะครับการใส่ท่อน้ำทิ้งก็เสร็จแล้วครับเชื่อมกับท่อน้ำทิ้งของซิงค์ล้างจานเดิมนะครับแบบนี้เลยนะขันแน่นๆนะครับเขาก็จะไม่หยดออกมาเนื่องจากว่ามีฟองน้ำแล้วก็เป็นท่อที่ออกแบบมาสำหรับการรับแรงดันสูงอยู่แล้วนะครับจากนั้นก็เจาะรูบริเวณซิงค์ล้างจานเพื่อที่จะใส่ตัวก๊อกตรงนี้นะครับผมใช้ดอกสว่านขนาด10มิลนะครับปรากฏว่าไม่พอก็เลยขยับไปเป็นดอกสว่านขนาด13มิลลิเมตรนะครับใช้แบบนี้ก็ได้นะตัวนี้เส้นผ่านศูนย์กลาง13มิลลิเมตรสามารถที่จะใส่ก๊อกได้แล้วนะครับพอใส่ก๊อกเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ตอนนี้ก็ติดตั้งก๊อกน้ำบนซิงค์เสร็จแล้วนะครับตัวนี้บนเคาน์เตอร์นะสามารถที่จะเอาภาชนะมารองแล้วก็เปิดใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้เป็นฟิลิปนะครับเป็นสแตนเลสก็ค่อนข้างโอเคดีครับส่วนด้านล่างก๊อกก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับเราก็เอาวาล์วข้อต่อมาใส่นะครับพร้อมที่จะใช้งานได้เลย
แล้วก็บริเวณที่เป็นน้ำทิ้งก็เสร็จแล้วผมทำแบบนี้นะตอนนี้ก็ขันน็อตเรียบร้อยแล้วก็ใส่ฟองน้ำรองกันน้ำซึมทดสอบแล้วครับหลังจากที่เปิดซิงค์ก็ไม่มีน้ำหยดนะชัดเจนถือว่าใช้ได้ครับระบบที่เขาออกแบบมาเพื่อที่จะให้แท็บน้ำทิ้งตรงนี้โอเคดีนะครับผมทดสอบโดยการล้างจานไป1 รอบนะครับแล้วก็เปิดแบบนี้นะให้น้ำไหลลงด้านล่างพอน้ำไหลลงด้านล่างก็ไม่มีหยดครับยืนยันว่าตามนี้นะครับส่วนถัดมาปลั๊กไฟครับปลั๊กไฟก็เดินไฟมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผ่านช่องทางนี้นะครับก็โอเคหลังจากนั้นบริเวณที่เป็นจุดที่จะวางแทงน้ำนะครับก็คือถังน้ำสีขาวตรงนี้ก็อยู่ด้านในนะผมก็จะเลื่อนเข้าไปด้านในให้เขาอยู่บริเวณนี้นะครับพร้อมทั้งเอื้อมมือไปเปิดได้ง่ายกรณีที่เราไม่ค่อยได้ใช้น้ำเราก็ปิดวาล์วเอาไว้นะครับตัวนี้เป็นถังน้ำดีถังแรงดันนะครับก็คิดว่าน่าจะพร้อมใช้งานแล้วก็น็อตก็พร้อมแล้วนะครับจากนั้นก็เอาหมุดทั้ง4ที่อยู่รูสายยางออกนะครับตรงนี้นะทั้ง4ช่องนะครับให้เอาออกแล้วก็เราจะเสียบสายยางเข้าไปแทนนะครับสายฝั่งทางซ้ายก็ตามชื่อเลยนะครับเป็นฟิลเตอร์เอาท์ก็คือเป็นน้ำออกนะครับสำหรับไปก๊อกนะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสายยางไปแทงค์เชอร์แทงค์แล้วก็ตัวนี้เป็นน้ำทิ้งไปยังท่อล้างจานนะครับตัวนี้ผมก็เชื่อมต่อไปแล้วนะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นแท็บวอเตอร์อินเลตก็คือเป็นน้ำหลวงเข้ามาน้ำจากก๊อกก็ได้ที่เราเดินไว้แล้วนะครับน้ำเข้าตรงนี้น้ำทิ้งตรงนี้เป็นถังสีขาวแล้วก็ตรงนี้เป็นน้ำออกก๊อกเพื่อไปใช้งานนะครับตัวนี้เป็นสายไฟเป็นแจ็คตัวนี้24 โวลต์นะครับผ่านอะแดปเตอร์มาก็ถือว่าเท่านี้เลยจากนั้นอย่าลืมใส่คลิปล็อกนะครับตัวนี้เอาไว้ล็อกบริเวณนี้นะครับทุกตัวที่จำเป็นจะต้องเสียบสายแบบนี้ก็ล็อกให้แน่นนะครับล็อกแบบนี้เพื่อให้เขาแน่นแล้วไม่หลุดนะตอนนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับเสียบไฟแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เปิดน้ำนะทุกอย่างเดินเรียบร้อยหมดแล้วนะครับตามไดอะแกรมของเขาเลยน้ำทิ้งแล้วด้วยทุกอย่างแล้วก็ผมมีวาล์วตรงนี้ผมยังไม่ได้เปิดน้ำเข้ามานะต่อสายที่เป็นสายแทงแรงดันแล้วนะครับถังเก็บน้ำนะครบพร้อมใช้งานจริงๆไฟเข้าแล้วนะครับสังเกตดูไฟตรงนี้นะเราแค่เปิดน้ำเท่านั้นเองนะครับจากนั้นก็เปิดน้ำครับผมจะเปิดน้ำที่วาล์วตรงนี้ให้น้ำเข้านะมาแล้วครับก็ปล่อยให้เขาวอร์มไปเรื่อยๆนะครับระหว่างนี้คือเปิดน้ำทิ้งเขาบอกว่าให้เปิดน้ำทิ้ง30 นาทีนะครับดูเหมือนเขาจะวอร์มไปเรื่อยๆนะในช่วงแรกก็เปิดน้ำทิ้งก่อนตามคู่มือเรื่อยๆนะครับระหว่างนี้ดูเหมือนว่าน้ำกำลังเข้าแทงค์ครับเข้าแทงค์ไส้กรองด้านล่างอยู่นะครับฟังเสียงซึ่งน้ำก็ยังไม่ถึงด้านบนน้ำยังไม่ไหลนะดูเหมือนน้ำกำลังเข้ามาแรงแล้วนะครับหลังจากเติมน้ำด้านล่างเต็มแล้วน้ำเหมือนกับจะไหลออกด้านบนแล้วนะครับตรงนี้นะสังเกตดูผมก็ติดไว้ตรงซิงค์พอดีในการเปิดน้ำทิ้งจะได้ง่ายนะครับก็เปิดให้เขาไหลแบบนี้เลยตอนนี้ก็ผ่านมา5 นาทีนะครับผมเปิดเครื่องไว้แบบนี้นะแล้วก็มีปล่อยน้ำทิ้งบ้างแต่ตอนนี้ผมปิดน้ำเอาไว้นะครับดูเหมือนว่าเขาก็ปั๊มอยู่เนื่องจากว่าตัวถังแรงดันมันยังไม่มีน้ำยังไม่เต็มนะครับดูเหมือนว่าเครื่องกำลังกรองน้ำแล้วก็อัดเข้าถังอยู่นะผมรอสักพักหนึ่งแล้วก็ขึ้นมาเปิดน้ำนะครับปรากฏว่าน้ำมันแรงขึ้นเนี่ยครับแสดงว่าน้ำมันออกมาจากถังนะปกติผมเคยกรองน้ำทั่วๆไปเนี่ยของผมไหลช้ามากเนื่องจากว่าเป็นตึกนะครับเป็นคอนโดน้ำแรงดันไม่มากก็จะเป็นน้ำตกจากที่สูงเท่านั้นเองนะครับปรากฏว่าตอนนี้ดูเหมือนมีแรงดันน้ำเต็มท่อเลยนะนี่สังเกตดูนะครับก็แก้ปัญหาเรื่องน้ำดันช้ากรองน้ำช้าได้นะปล่อยให้เขาทำงานไปแบบนี้แหละจนอัดเข้าไปถังแรงดันจนเต็มเวลาเรามาใช้น้ำจะเร็วขึ้นนะครับตอนนี้ก็ถือว่าเยี่ยมเลยถูกใจผมมากนะครับสามารถที่จะแก้ปัญหาได้หลายๆอย่างก็ต้องมาดูว่าการทำงานของเขาจะเป็นยังไงกินไฟมากน้อยแค่ไหนนะครับตอนนี้รู้สึกว่าโอเคพอใจกับการทำงานรุ่นนี้นะครับหลังจากที่ผมเปิดน้ำทิ้งเอาไว้ครึ่งชั่วโมงก็มาดูกันนะครับสังเกตการคิดว่าเครื่องทำงานปกติเนื่องจากว่าแรงดันในถังน้ำแทงสีขาวยังไม่เต็มนะเขาก็จะทำงานไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเพชเชอร์สวิตช์เขาก็จะตัดเองถ้าเกิดว่าเราปิดวาล์วน้ำตัวเช็คตัวนี้เขาก็จะตัดไฟนะครับหยุดทำงานทันทีเนื่องจากว่าไม่มีน้ำเข้านะผมก็จะเปิดไว้แบบนี้แหละ
เดี๋ยวอาจจะใส่สวิตช์ตัวเนี้ยเพื่อที่จะตัดไฟตอนไม่อยู่อีกทีนึงตั้งเวลาเอาไว้ให้เขาปิดประมาณตอนเที่ยงคืนให้เขาตัดไฟนะครับถ้าตอนเช้าเนี่ยก็อาจจะให้เปิดตามไฟในห้องนั่งเล่นก็ได้เราสามารถตั้งสมาร์ทสวิตช์เป็นพ่วงเป็นซีนด้วยกันก็ได้นะครับเวลาที่เราเปิดไฟห้องนั่งเล่นก็ให้เครื่องทำงานไปด้วยเลยแบบนี้ก็ได้ผมใช้สมาร์ทไลท์อยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็ถือว่าโอเคมากนะผมก็จะวางไว้แบบนี้แหละนะครับอยู่ใต้ซิงค์ล้างจานผมปิดประตูเขาก็จะอยู่แบบนี้นะครับนี่นะนี่ผมอยู่กับเครื่องซักผ้านะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นซิงค์ล้างจานแบบนี้เลยใช้งานได้ดีเขาทำงานอัตโนมัติเปิดน้ำปุ๊บถ้าแรงดันต่ำเขาก็จะเริ่มทำงานเลยปั๊มน้ำเข้าทันทีนะครับถือว่าเยี่ยมแก้ปัญหาเรื่องฝุ่นแก้ปัญหาเรื่องน้ำมีคราบเนื่องจากว่าของผมเป็นท่อเหล็กนะคิดว่าท่อคงเป็นสนิมแหละนะครับตัวนี้ก็แก้ไขได้แน่นอนก่อนหน้านี้ผมใช้เครื่องกรองน้ำธรรมดาก็ใช้ได้นะแต่คราวนี้ยกระดับมาเป็นเครื่องกรองน้ำ Philips Water RO นะครับถือว่าเยี่ยมเลยทำงานได้ดีทำงานอัตโนมัตินะเป็นรุ่นที่ราคาถูกสุดแล้วนะครับตอนนี้เห็นเขาวางขายด้วยโปรโมชั่นส่วนลดสุดๆอยู่ที่ประมาณ 4,300 เองถ้าจำไม่ผิดนะลองกดตามลิงก์ใต้คลิปหรือตามตะกร้าเข้าไปชมสินค้าก่อนนะครับไปอ่านสเปคก่อนนะเห็นยี่ห้ออื่นเขาเริ่มต้นที่ 7,000 กว่าบาทนะตัวนี้เหมือนออกมาตีตลาดเลยนะครับผมติดตั้งไว้แบบนี้เปิดใช้น้ำเมื่อไหร่เขาก็ออกมาแบบนี้เนี่ยครับแรงดันเยอะมากเนื่องจากว่าแรงดันถูกสะสมไว้ในแท้งนะครับก่อนหน้านี้ของผมเปิดมันจะเบาๆเนื่องจากว่าเป็นน้ำคอนโดนะมันใช้แรงดันด้านบนลงมาเฉยๆตอนนี้ถือว่าแก้ปัญหาได้หลายอย่างเลยพอเสียงปั๊มน้ำดับก็คิดว่าแท้งน้ำน่าจะเต็มแล้วครับลองเปิดน้ำให้ชมนะครับน้ำก็จะแรงมากนี่นะครับแรงสุดๆเลยมาเต็มแบบนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับคอนโดนะครับแล้วก็ได้น้ำสะอาดเอาไว้ใช้ด้วยนะครับยืนยันให้ว่าน่าจะดีนะครับส่วนตัวผมก็ได้ RO อัปเกรดขึ้นมาสะอาดสุดๆแบบนี้ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับคราวนี้ก็คงต้องมาเป็นMaintenanceกันยาวๆเดี๋ยวผมทำคลิปต่อเนื่องไว้ให้วิธีเปลี่ยนไส้กรองแล้วก็วิธีทำความสะอาดนะครับคลิปนี้ก็เอามาให้ชมประมาณนี้ท่านได้มีคำถามคอมเมนต์ไม่ได้เลยการติดตั้งไม่ยากทำตามผมได้เลยผมก็จะวางตั้งไว้แบบนี้แหละพื้นที่แคบๆก็วางได้นะครับแบบนี้แล้วก็มีทิชชู่วางไว้ถ้าเกิดเราสังเกตมันมีน้ำหยดก็จะเห็นเลยนะครับผมใส่ทิชชู่ไว้แบบนี้ทั้งด้านนอกด้านในตรงนี้ก็เบาๆแสดงว่าไม่มีน้ำหยดนะครับทุกอย่างโอเคนิ่งๆเยี่ยมเลยกับ Philips Water RO ติดตั้งง่ายนะครับสินค้าที่ได้มาก็ไม่มีดีเฟกต์เลยประกอบปุ๊บใช้ได้ปั๊บนะครับแต่ก็อาจจะใช้เวลาหน่อยเนื่องจากระดับขั้นในการติดตั้งใช้งานค่อนข้างเยอะตามที่ผมแนะนำไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยหรือถ้าเกิดว่าอยากได้ข้อมูลตรงไหนพิมพ์เอาไว้ได้เดี๋ยวจะรีบมาตอบนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ